ส่วนแบงก์ชาตินะที่บอกว่าเหมือนหนามเหมือนก้างตำคออยู่เนี่ยนะคือไม่ใช่เฉพาะท่านผู้ว่าแบงก์ชาติวันก่อนเนี่ยท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยตอบคำถามนักข่าวนะคุณชยาวดีชัยอนันต์ฮะประเด็นว่าจดหมายเปิดผนึกเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะที่ผู้ว่าแบงก์ชาติทำไปเนี่ยมันมีความจำเป็นแค่ไหนต้องทำแบบนั้นฮะเดี๋ยวลองฟังทางแบงก์ชาติเขาดูนิดหนึ่งภาระจริงๆอาจจะเป็นหลักๆคงจะเป็นเรื่องของขนาดของโครงการที่มันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นตัวขนาดของโครงการที่ใหญ่เนี่ยมันเลยทำให้สิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องว่าเราควรจะพิจารณาเรื่องของภาระที่จะเกิดขึ้นกับประเทศระยะข้างหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อเสถียรภาพโดยเฉพาะผ่านทางเรื่องของการคลังนะคะเพราะว่าเรากำลังจะบอกว่าด้วย500,000 ล้านบาทเนี่ยเรากำลังพูดถึงภาระที่อาจจะทำให้ส่งผลกระทบทั้งในเรื่องของหนี้สาธารณะทั้งในเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งส่วนหนึ่งถ้าเรามองเนี่ยข้างนอกเนี่ยบริษัทที่เป็นบริษัทเครดิตเรตติ้งเนี่ยเขาก็จับตามองในเรื่องของภาระทางการคลังของเราอยู่แล้วก็อย่างเช่นเรื่องของภาระดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมีบริษัทเช่น Moody's เนี่ยที่เขาค่อนข้างเจาะจงเป็นพิเศษกับเรื่องนี้แล้วก็ระดับที่เราอยู่ตอนนี้มันใกล้ที่จะบรีชว่าเขาต้องมาทบทวนแล้วแหละว่าระดับที่เขาให้เราอยู่ตอนนี้มันเหมาะสมกับภาระการคลังที่เขาเห็นหรือเปล่านะคะแล้วนอกจากนั้นในแง่ของระยะของอันนี้คือความเห็นนะของทางแบงก์ชาตินะคือแบงก์ชาติเนี่ยไม่สามารถขวางโครงการได้แต่แบงก์ชาติก็คือให้ข้อเสนอแนะความเห็นได้เพราะว่าอำนาจหน้าที่ในการบริหารประเทศนี่เป็นของรัฐบาลถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าต่อก็ยังเดินหน้าได้เพียงแต่แบงก์ชาติถือว่าได้ให้ความเห็นเอาไว้แล้วทีนี้ประเด็นเรื่องแบงก์ชาติกับรัฐบาลเนี่ยมันขยายมาสู่ความเห็นต่างมีทั้งเรื่องดอกเบี้ยนโยบายนะแล้วก็มีเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ว่าทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติกันในขณะนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังฮะได้มีการให้สัมภาษณ์แล้วในแฟนเพจพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการทำเป็นแบนเนอร์นี้เมื่อประสิทธิภาพแบงก์ชาติเป็นที่กังขาการตั้งคำถามจึงเป็นสิทธิ์นะก็คือโจมตีแบงก์ชาติเลยอะนะว่าความเป็นอิสระมันมาพร้อมกับกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อ 1-3% นะแล้วตอนนี้มันหลุดกรอบนะอันนี้แบงก์ชาติต้องชี้แจงนะแล้วก็กระทรวงการคลังต้องให้ประเทศมีนโยบายการคลังและการเงินที่สอดประสานกันไม่ใช่นโยบายอีกฝั่งเนี่ยนะเร่งขึ้นเกินความจำเป็นมันก็เป็นต้นทุนของประเทศแล้วถ้านโยบายการคลังถูกวิจารณ์เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเรารับฟังและปรับปรุงเราก็หวังว่านโยบายการเงินของแบงก์ชาติจะต้องปรับปรุงด้วยเหมือนกันโอ้โหนี่อันนี้รัฐมนตรีช่วยเผ่าภูมินะอันนี้ถือได้ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตรงจุดนะคือเป็นเรื่องจริงว่าแบงก์ชาติเนี่ยต้องดูแลเรื่องนโยบายการเงินแล้วกรอบเงินเฟ้อเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติทำกรอบเงินเฟ้อมาแล้วก็ต้องเสนอรัฐมนตรีคลังแล้วรัฐมนตรีคลังเอาเข้าที่ประชุมครม.ไงแล้วตอนนี้เขากำลังทวงว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันไม่เป็นไปตามกรอบนะนี่เขามาถูกทางแล้วเขาโจมตีถูกจุดซึ่งแบงก์ชาติก็จะต้องชี้แจงแล้วปกติตามกฎหมายแบงก์ชาติต้องชี้แจงเมื่อเงินเฟ้อไม่เป็นไปตามกรอบจะทำเป็นหนังสือเปิดผนึกชี้แจงต่อรัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งเดี๋ยวรอว่าคงจะมีการชี้แจงออกมาถ้าแบบนี้โอเคเป็นการตรวจสอบทวงดุลกันแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันนะแต่โฆษกรัฐบาลเนี่ยออกมาร่วมวิวาทะนี้ด้วยคุณชัยวัชรงค์ได้มีการทวิตข้อความบอกว่ามาตรฐานของคนทำงานที่ได้รับผลตอบแทนจากภาษีประชาชนถึงเดือนละกว่า 1,700,000 บาทแถมยังมีอำนาจมากขนาดที่สามารถกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มีผลต่อหลายคนหลายล้านคนโดยที่ผู้นำประเทศยังไม่สามารถคัดค้านได้ควรเป็นอย่างไรครับมาตรฐานของความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายตามความรับผิดชอบควรจะเป็นเท่าไหร่ดีครับ 100% 75% 50% หรือ 25% ค่ะแล้วก็ยังบอกเลยนะแทนที่จะเซฟผู้ว่าแบงก์ชาตินะเรามาช่วยกันเซฟประชาชนหลายล้านคนนะที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงเกินควรนะใช้คำนี้เลยนะฮะคุณชัยวัชรงค์นี่เห็นไหมแทนที่จะเซฟผู้ว่าแบงก์ชาติเพราะว่ามีแฮชแท็กเซฟผู้ว่าแบงก์ชาติไงนะนี่คุณชัยวัชรงค์นะแล้วก็ได้มีการโพสต์อีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยไม่มีสักคำ
ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระ หรือเข้มแข็งแบงก์ชาติเป็นหน่วยงานรัฐเป็นธนาคารกลางต้องสามารถตรวจสอบได้นี่คือแบงก์ชาติต้องเป็นอิสระนะมีในกฎหมายหรือไม่เนี่ยทีนี้ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคือหนึ่งไม่ว่าจะเขียนตัวอักษรหรือไม่เขียนในกฎหมายเนี่ยมันต้องดูที่ภารกิจว่าควรเป็นอิสระหรือไม่แล้วเป็นหลักมาตรฐานสากลว่าต้องอิสระจากการเมืองไม่อย่างนั้นการเมืองก็แทรกแซงปนปี้สั่งให้พิมพ์แบงค์เพิ่มสั่งให้ลดดอกเบี้ยสั่งให้ปรับอัตราแลกเปลี่ยนตามใจชอบเศรษฐกิจชิบหายหมดฮะความเชื่อมั่นของต่างประเทศชิบหายหมดอันนี้ประการที่หนึ่งแล้วประการที่สองไปดูในกฎหมายกฎหมายก็เขียนชัดนะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์หรือด้านการเงินการธนาคารแล้วในมาตราถัดไปมาตรา 28/16 ในการปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้ว่าการมีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการกิจการของธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ไงค่ะนะแล้วภารกิจของธนาคารแห่งประเทศไทยมีอะไรบ้างนะเนี่ยถ้าดูถัดไปค่ะคือหน้าที่สำคัญทั้งนั้นเห็นไหมฮะจัดการเรื่องธนบัตรอย่างเงี้ยเป็นนายธนาคารของสถาบันการเงินตรวจสอบสถาบันการเงินดูแลอัตราแลกเปลี่ยนนะแล้วก็มีกนง.แยกออกไปดูแลเรื่องดอกเบี้ยนโยบายแล้วดูถัดไปอีกทีนี้เรื่องของการทำเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยนะเป้าหมายของนโยบายการเงินภายในเดือนธันวาของทุกปีมีการจัดทำเป้าหมายนโยบายการเงินเป็นแนวทางแล้วก็เสนอรัฐมนตรีอยู่แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำกันมาแล้วปีที่แล้วก็กับรัฐบาลชุดนี้แหละนะนี่คือประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินที่เป็นเป้าหมายของนโยบายการเงินไงที่คุณเผ่าภูมิบอกอะนะนี่ครับมีเป็นเอกสารทั้งหมด3 หน้าอันนี้หน้าแรกในเนื้อหาเนี่ยก็จะบอกชัดเจนหมดว่ามีปัจจัยต่ออัตราเงินเฟ้ออะไรบ้างอะไรคือปัจจัยเสี่ยงข้อตกลงนี้เป็นยังไงนะกำหนดอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายคือ 1-3% นะแล้วมีโอกาสที่จะผิดเป้าไหมนะนี่แล้วก็หน้าสุดท้ายก็มีลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธแล้วถ้าหากนะไม่เป็นไปตามกรอบนะก็จะมีจดหมายเปิดผนึกนะถึงรัฐมนตรีคลังเพื่อสื่อสารฮะเนี่ยมันก็มีอยู่ในข้อตกลงชัดเจนอยู่แล้วตามที่คุณเผ่าเรียกร้องคุณเผ่าแล้วถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เป็นไปตามกรอบจริงไหมก็จริงนะฮะนะอันนี้คือแผนภาพทีนี้ฮะในช่วงที่ผ่านมากรอบเงินเฟ้อก็คือเส้นสีแดง2 เส้นท่านผู้ชมเห็นเส้นปลักใช่ไหมคือ 1-3%แต่อัตราเงินเฟ้อจริงเนี่ยบางช่วงสูงเห็นไหมเกินกรอบขึ้นไปแต่ช่วงนี้ต่ำกว่ากรอบนะเนี่ยเป็นจริงฮะแต่กรอบนี่เขาให้ทั้งปี67ไงเพราะฉะนั้นทางแบงก์ชาติก็มีสิทธิ์จะชี้แจงว่ามันกำลังกลับมาบวกแล้วตอนนี้นะเงินเฟ้อแล้วทั้งหมดทั้งปวงมันไม่ใช่เหตุที่จะไปกดดันให้ผู้ว่าลาออกหรือว่าจะไปปลดผู้ว่าด้วยเหตุเหล่านี้ไม่ใช่เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมีกฎหมายดูแลอยู่แล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ